สวัสดีค่ะ เราไอจีเอง เมื่อเริ่มอาทิตย์แรกที่เราได้มาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ นักเรียนแลกเปลี่ยนทุกคนก็ต้องเข้าคอร์สเรียนภาษาเยอรมันหลักสูตรเข้มข้นค่ะ หลังจากที่เรียนไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง คุณครูที่สอนหรือครูแอนนา ก็ได้พาเรากับนักเรียนแลกเปลี่ยนคนอื่นๆในคอร์สไปเดินเที่ยวในซูริกค่ะ ในคลิปนี้เราก็เลยจะได้พาทุกคนที่ดูอยู่ไปเดินเที่ยวซูริกกับเบิร์นกันค่ะ พอถึงที่นัดพบและเจอกับทุกคนแล้ว เราก็เดินออกจากซูริกฮอปบอนโฮฟไปร้านหนังสือชื่อว่า Oral f u s l y ค่ะ Oral f u s l y เป็นร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ร้านที่เราไปอยู่ที่ f u s l y Straße 4 เดินออกจากสถานีซูริก HB ประมาณ 7 นาที ก็จะเจอกับร้าน ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโคฟค่ะ ในร้านมีทั้งหนังสือภาษาเยอรมันและอังกฤษ ซึ่งหนังสือภาษาอังกฤษจะอยู่ชั้น 3 รวมถึงมีขนม แมกกาซีน DVD และของฝากจากต่างประเทศ เช่น อังกฤษ อเมริกา หรือญี่ปุ่นค่ะ และตั้งแต่ที่เราได้อยู่สวิสมา 1 เดือน เรื่องที่เราตกใจมากที่สุดก็คือสวิตเซอร์แลนด์มีมังงะขาย ช็อกสุดแล้วจริง พอออกจากร้านหนังสือแล้วก็เดินไปดูวิวที่ลินเดนโฮฟ ลินเดนโฮฟเป็นสวนสาธารณะที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ในเมืองซูริก พร้อมมีวิวที่สวยงามของเมืองเก่า แม่น้ำริมมัดและทะเลสาบซูริกค่ะ Berkeley Plus Berkeley Plus เป็นท่าเทียบเรือและยังเป็นตลาด พื้นที่ศิลปะ และสถานที่จัดกิจกรรมพร้อมทิวทัศน์ของทะเลสาบซูริกไปจนถึงเทือกเขาแอลป์ค่ะ อันนี้อย่าให้อาหารหรือขนมปังกับเป็ดนกหรือหงส์ค่ะ เพราะว่าถ้าให้กินขนมปังหรือของแปลกอะไรนกอาจจะตายได้ เนื่องจากขาดสารอาหารที่นกควรได้รับ ถ้าให้พวกอาหารนกหรือธัญพืชจะดีกว่าค่ะ I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation. บางคนอาจรู้แล้วว่าคนในสวิตเซอร์แลนด์เลิกใส่หน้ากากป้องกันโรนาแล้ว แต่ว่าทำไมเรายังใส่หน้ากากอยู่อีกล่ะ ไหนจะอะไรบนหัวอีก มันไม่ได้มีอยู่แค่บนหัวค่ะ ที่มามีอยู่ว่า ตอนนั้นเราเพิ่งหายป่วยได้ 2 วันก็เลยใส่หน้ากากเพราะไม่อยากเสี่ยงเอาเชื้อไปแพร่ใส่เพื่อน และจากนั้น 1 วันก่อนที่เราจะไปซูริกกัน คนเพิ่งหายป่วยที่ว่าได้เซียนไถเซิร์ฟบอร์ดลงถนนที่ลาดชันค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่าการไถเซิร์ฟบอร์ดลงทางชันมันไม่เหมือนกับการไถสเก็ตบอร์ด ก็เลยทรงตัวไม่อยู่ และEverything that happens is motivation. Everything that happens is motivation.
2 วันต่อมา ห้องเรียนเราก็ได้ไปที่เบิร์นเพื่อที่ไปทำความรู้จักกับนักเรียนแลกเปลี่ยนคนอื่นๆที่เรียนอยู่แถวเบิร์นค่ะ อธิบายก่อนว่าคอร์สเรียนภาษาเยอรมันมีอยู่ 2 ที่ก็คือที่ซูริกกับเบิร์นค่ะ จุดนัดพบของเราคือด้านหน้า University of Bern เรานั่งพักกินข้าวเที่ยง และต่อมาก็เดินไปดูรอบๆ Parliament Building ค่ะ Federal Palace เป็นอาคารในกรุงเบิร์น เมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เป็นที่ตั้งของสภาสหพันธรัฐสวิสและสภาแห่งสหพันธรัฐ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของรัฐบาลสวิตเซอร์แลนด์และรัฐสภาของประเทศ อาคารนี้เป็นอาคารสมมาตร มีความยาวมากกว่า 300 เมตร หรือ 980 ฟุต และถือเป็นหนึ่งในอาคารประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในประเทศ และเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของชาติที่สำคัญของสวิตค่ะ Berengraben หรือ Bear Pit เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเบิร์น ที่นี่คือคอกหมีตั้งอยู่ที่ขอบด้านตะวันออกของเมืองเก่าเบิร์นค่ะ Berengraben เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของสวิตที่มีความสำคัญระดับชาติ และยังมีความสำคัญเป็นพิเศษในกรุงเบิร์น เนื่องจากหมีเป็นสัญลักษณ์ของทั้งเมืองและเขตตำบลรอบๆ และยังปรากฏอยู่บนตราแผ่นดินอีกด้วยค่ะ พอได้เห็นหมีแล้วเราก็ขึ้นเขาไปดูวิวที่ Rosengarten ค่ะ แต่เราไม่ได้อัดคลิปทางเดินขึ้นไป คือเหนื่อยมากถ่ายไม่ไหว Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. จากนั้นเราก็ลงเขาเดินผ่าน Gerechtigkeitsgasse ไป Berner Münster ค่ะ The work of motivation is the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation. Berner Münster เป็นมหาวิหารที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ของสวิตในเมืองเก่าของเบิร์น สร้างขึ้นในสไตล์โกธิก เริ่มก่อตั้งในปี 1421 สูง 100.6 เมตร หรือ 330 ฟุต สร้างเสร็จในปี 1893 และเป็นมหาวิหารที่สูงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่มีความสำคัญระดับชาติค่ะ You can take a picture. Yeah, that's. Could you please stop? แต่น่าเสียดายเขาติดป้ายไม่ให้ถ่ายรูปด้านในค่ะ แต่เราก็ได้ซื้อพวงกุญแจที่ขายอยู่ด้านในมาอันหนึ่ง พวงกุญแจอันนี้ราคา 11 Swiss franc ก็ได้ข้าวเที่ยงมื้อหนึ่ง
สุดท้ายนี้เราก็ได้จะเห็นรูปในพวงกุญแจกันแบบจริง ๆ แล้วค่ะ ที่นี่ก็คือหอนาฬิกา Zuidglocke ค่ะ Zuidglocke เป็นแลนด์มาร์คหอคอยยุคกลางในกรุงเบิร์น สร้างขึ้นเมื่อต้นศตวรรษที่ 13 ทำหน้าที่เป็นหอยาม เรือนจำ หอนาฬิกา ศูนย์กลางชีวิตคนเมือง และอนุสรณ์สถานของพลเมืองค่ะ แม้จะมีการตกแต่งใหม่และการบูรณะหลายครั้งในช่วง 800 ปีที่ผ่านมา Zuidglocke เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของเบิร์น และเป็นอนุสาวรีย์ที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองค่ะ จากนั้นเราก็ลงเขาเดินผ่านเกเรกติกไกเกเรกเริ่มก่อตั้งในปี 1421 เอาจริงคือตอนนี้วิดีโอดองเยอะมาก มาเดือนตุลาจะฮาโลวีนอยู่แล้วเราเพิ่งทำคลิปของเดือนสิงหาอยู่เลยอะแต่ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ แบบไม่รีบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ